ก็ถือว่าเป็นยาง AT ที่ค่อนข้างคุ้มสำหรับเพื่อนๆใช้ยางรถกระบะสายลุยแล้วก็ใช้งานทั่วไปบล็อกดอกยางตัวนี้เนี่ยมันมีความสำคัญในเรื่องของการตะกุยในการขับขี่เขาก็ออกแบบบล็อกดอกยางออกมาเป็น3มิติสามารถที่จะขยับตัวได้ดีครับนั่นก็ส่งผลต่อเรื่องของการเกาะถนนมันออกแบบมาเพื่อใช้แรงตะกุยขึ้นมันจะเป็นแบบว่าซิกแซกช่วยเพิ่มแรงตะกุยตรงนี้เวลาเราจมโคลนจมเลนมันก็ช่วยปั่นได้เพิ่มมากขึ้นครับสามารถตะกุยได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็ช่วยส่งผลให้การลุยนอกถนนหลวงเนี่ยทำได้ดีครับสวัสดีครับคิมไทยบิดรีวิวยางกลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้มาเอาใจเพื่อนๆที่ใช้รถกระบะเป็นสายลุยและต้องการยาง AT ที่ราคาสบายกระเป๋านะครับตัวนี้นะครับกับยาง Maxxis AT 700ครับต้องถือว่าเป็นยางที่รุ่นค่อนข้างยอดนิยมทั่วบ้านทั่วเมืองใช้นะครับเพราะว่า Maxxis เนี่ยค่อนข้างตีตลาดไทยมาต้องเรียกหลัก10 ปีแล้วก็รุ่น AT 700เนี่ยอยู่มายาวนานมากแล้วก็เป็นรุ่นที่ทำตลาดได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็คนใช้เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเสียหายเท่าไหร่นะครับวันนี้คิมก็เลยอยากจะมารีวิวว่ายาง Maxxis AT 700รุ่นนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีอะไรบ้างแล้วก็มันคุ้มค่ามากขนาดไหนกับการที่เราจะเลือกยาง Maxxis AT 700รุ่นนี้มาใช้บนรถเรานะครับอย่างแรกเลย Maxxis AT 700รุ่นนี้นะครับผลิตยางตั้งแต่ไซส์ขอบ15นะครับอย่าง225/75 15 235/70 15 235/75นะครับหรือว่าจะเป็นขอบ16ที่ไซส์ป๊อปปูล่าอย่าง265/70 265/67 265/50 20 265/68พูดง่ายๆว่าเป็นยางกระบะแทบทุกไซส์นะครับสำหรับสายออฟโรดนะครับยาง Maxxis AT 700รุ่นนี้ก็มีเหมือนกันเป็นพวกยางนิ้วพวก30 9.5/R15 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า Maxxis AT 700รุ่นนี้เนี่ยออกมาตอบโจทย์รถกระบะใช้งานทั่วไปสายลุยออฟโรดครอบคลุมทุกการใช้งานสำหรับรถกระบะจริงๆครับเรามาพูดถึงเทคโนโลยีกันนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเรื่องดอกยาง AT เราก็ต้องพูดถึงเรื่องของบล็อกดอกยางของมันนะครับบล็อกดอกยางตัวนี้เนี่ยมันมีความสำคัญในเรื่องของการตะกุยในการขับขี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Maxxis AT 700รุ่นนี้เนี่ยเขาก็ออกแบบบล็อกดอกยางออกมาเป็น3มิติไอ้คำว่า3มิติเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายรุ่นที่ทำนะครับสามารถที่จะขยับตัวได้ดีครับนั่นก็ส่งผลต่อเรื่องของการเกาะถนนขยับไปตามสภาพผิวถนนต่างๆครับทำให้หน้ายางมันสัมผัสได้เต็มที่มันก็ช่วยหนึ่งเลยเรื่องการเกาะถนนที่ดีอย่างที่2ตะกุยได้ดีขึ้นและอย่างที่3คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสึกมันก็จะเสถียรเพราะว่าเพื่อนๆลองคิดนะครับบล็อกดอกยางสูงเวลามันขยับตัวไปมาเนี่ยเวลาหน้าสัมผัสมันไม่สามารถที่จะสัมผัสถนนได้เต็มตลอดเวลามันทำให้การสึกเนี่ยสึกไม่เท่ากันครับแต่การที่มันมีบล็อก 3D ขึ้นมาเนี่ยมันเลยการให้หน้ายางเนี่ยสามารถกระสัมผัสกับพื้นถนนได้เต็มหน้ายางตลอดเวลามันทำให้การสึกเนี่ยคือจะสึกเรียบอันนี้เป็นข้อดีของการที่เขาใช้เทคโนโลยีเรื่องของบล็อก 3D ขึ้นมานะอย่างที่2นะครับก็คือร่องรีดน้ำครับโดยปกติร่องรีดน้ำของดอกยาง AT จะค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วในตัว Maxxis AT 700รุ่นนี้ก็ใหญ่เหมือนกันแล้วก็เป็นรูปบล็อกดอกยางแบบเป็นตัว U ครับตัว U ตัวนี้ข้อดีของมันเนี่ยในช่วงแรกๆต้องบอกว่ามันจะช่วยระบายน้ำได้ดีแต่พอสึกไปถึงครึ่งนึงอ่ะร่องระบายน้ำมันก็จะตื้นขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการระบายน้ำในช่วงแรกๆ Maxxis AT 700ก็จะทำได้ดีนะครับแต่พอใช้ไปสัก 50% หรือว่า 60% แล้วเนี่ยการระบายน้ำตัวนี้ก็อาจจะดรอปลงมานะครับส่วนต่อมาครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญของดอกยาง AT ที่เน้นการใช้งานแบบลุยๆครับบริเวณไหล่ยางถ้าเพื่อนๆมาสังเกตได้นะโดยปกติไหล่ยางของทุกแบรนด์นะมันจะโค้งมนแต่ว่าไหล่ยางของ Maxxis AT 700เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อใช้แรงตะกุยขึ้นมันจะเป็นแบบว่าซิกแซกช่วยเพิ่มแรงตะกุยตรงนี้เวลาเราจมโคลนจมเลนเข้าไปใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าเราไม่มีส่วนนี้บริเวณไหล่ยางมันก็อาจจะตะกุยได้แค่หน้ายางมันอาจจะปั่นฟรีตรงเลนดินโคลนแต่พอมีตรงนี้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็ช่วยปั่นได้เพิ่มมากขึ้นครับสามารถตะกุยได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็ช่วยส่งผลให้การลุยนอกถนนหลวงเนี่ยทำได้ดีครับสำหรับยาง Maxxis AT 700 Maxxis AT 700รุ่นนี้เนี่ย3หัวข้อหลักๆนะครับใส่เทคโนโลยีเข้ามาเพื่อการใช้งานลุยๆ1คือบล็อก 3D 2คือร่องระบายน้ำ3ก็คือบริเวณไหล่ยางนะครับเขาจะเน้นเรื่องของการเกาะถนนลุยๆหน่อยนะครับแล้วก็ใช้นอกถนนได้ดีนะครับสำหรับรุ่นนี้แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่ผมสัมผัสมากับตัวสำหรับยาง Maxxis AT 700รุ่นนี้ก็คือเนื้อยางตัวนี้ค่อนข้างเหนียวกว่าดอกยาง HT ทั่วๆไปซึ่งเป็นจุดเด่นของยาง AT อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆสายลุยที่ใช้ในถนนเราทั้ง 70% นอกถนนเรา
30%นะ Maxxis AT 700ก็ตอบโจทย์เหมือนกันอีกส่วนหนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์นิดนึงนะถ้าใครชอบแบบเท่ๆ Maxxis AT 700รุ่นนี้ตัวอักษรสีขาวนะเวลาเพื่อนๆเอาไปแต่งรถออฟโรดลุยๆอ่ะผมว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์อยู่เท่ๆอยู่อักษรที่เป็นสีฟ้าเนี่ยมันเป็นแค่สติ๊กเกอร์เคลือบนะครับพอเพื่อนๆใช้ไปขัดไปเนี่ยมันก็จะเป็นสีขาวทำไม่ต้องตกใจนะส่วนต่อมานะครับส่วนของ EU Label นะครับ EU Label ก็จะมี3ส่วนประหยัดน้ำมันรีดน้ำบนถนนเปียกแล้วก็เสียงนะครับเรื่องประหยัดน้ำมันของ Maxxis AT 700รุ่นนี้อยู่ที่เกรด E ครับดอกยาง AT ดอกยางที่มีความหนาเนี่ยยิ่งหนาเท่าไหร่ยิ่งสูงเท่าไหร่มันยิ่งทำให้การออกตัวออกแรงต้องใช้เยอะมากขึ้นเพราะฉะนั้นในการประหยัดน้ำมันเนี่ยคิมคงไม่อยากจะโฟกัสว่าดอกยาง AT เนี่ยมันต้องประหยัดน้ำมันส่วนที่2คือเรื่องของเบรกบนถนนเปียกนะครับได้เกรด E เหมือนกันถ้าสมมติเพื่อนๆใช้ยางกระบะใช้รถกระบะที่แบบเน้นลุยหน่อยผมว่ากับความเร็วมันอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายิ่งฝนตกแล้วเนี่ยถ้าเมื่อเลือกใช้ยาง AT 700อาจจะดรอปเรื่องความเร็วลงมาหน่อยสุดท้ายเรื่องเสียงนะครับเสียงอยู่ที่72เดซิเบลก็ถือว่าเต็มแม็กของยางที่คิมเคยเจอนะที่เคยเจอน้อยสุดคือ67สูงสุดก็72แหละไม่เคยมากกว่านี้แล้วก็ถือว่าเสียงก็อาจจะไม่ใช่จุดเด่นของยาง Maxxis AT 700นะครับสรุปภาพรวมเลยนะครับก็ต้องบอกงี้ครับว่ารุ่นนี้เนี่ย Maxxis AT 700เนี่ยมันตอบโจทย์คนที่ต้องการยางราคาประหยัดตอบโจทย์คนที่ใช้งานลุยบ้างแต่ว่าไม่ได้ลุยแบบผาดโผนแบบหนักๆแต่ว่าเป็นสายลุยเริ่มต้นผมว่าอันนี้ตอบโจทย์เพราะราคาไม่แพงแล้วก็ลุยได้ด้วยส่วนที่สำคัญเนี่ยเขาใส่ฟังก์ชันหลักๆของยาง AT เข้ามาจริงๆไม่ว่าจะเป็นบล็อกดอกยางไหลยางหรือว่าจะเป็นเรื่องของการระบายน้ำบนถนนเปียกที่เขาใส่มาใน Maxxis AT 700ผมว่ามันตอบโจทย์กับราคามัน make sense พูดง่ายๆราคาเท่านี้คุณภาพเทคโนโลยีที่ได้มาเท่านี้ผมว่ามัน make sense ถึงแม้ว่าตัวนี้มันจะไม่ใช่ยาง AT ที่มันตัวท็อปนะแต่ผมว่าเป็น choice หนึ่งที่ลูกค้าไว้ใจได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรฐานการผลิตการใช้งานราคาความคุ้มค่าทุกๆอย่างคิมว่ามันพอดีสำหรับบัดเจ็ตเท่านี้นะครับภาพรวมเนี่ยคิมให้อยู่3ดาวก็จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะถนนเบรกเสียงเงียบความคุ้มค่าคือ3ข้อแรกเกาะถนนเบรกความเงียบคิมอาจจะให้อยู่มา3ดาวเต็ม5นะแต่ว่าความคุ้มค่าเนี่ยคิมให้อยู่4เลยก็ถือว่าเป็นยาง AT ที่ค่อนข้างคุ้มสำหรับเพื่อนๆใช้ยางรถกระบะสายลุยแล้วก็ใช้งานทั่วไปอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Thai Beat Channel ของเรานะครับเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการรีวิวยางรุ่นต่อๆไปนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ